สวัสดีค่ะเจอกันอีกแล้วนะคะกับอุ๋มและน้องอิ๋มจาก66 Property นะคะวันนี้พวกเรานะคะจะพามาชมบ้านสำหรับขายหลังหนึ่งนะคะเป็นบ้านซึ่งสร้างอยู่ในสนามกอล์ฟกินบัลเล่อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ค่ะค่ะน้องอิ๋มคะบ้านหลังนี้มีที่ดินขนาดที่ดินเท่าไหร่คะขนาดที่ดินนะคะทั้งหมดนะคะจะเป็น441ตารางวาค่ะพื้นที่ใช้สอยในบ้านนะคะ 1,000 ตารางเมตรค่ะค่ะบ้านหลังนี้นะคะก็จะเป็นสไตล์ยุโรปผสมล้านนานะคะซึ่งเดี๋ยวอุ๋มกับน้องอิ๋มนะคะจะพาชมรอบๆบ้านนะคะตอนนี้เรายืนอยู่ที่บริเวณสวนหน้าบ้านนะคะเริ่มเลยนะคะจากที่ประตูรั้วของเรานะคะก็จะเป็นประตูรั้วอัลลอยสีทองอร่ามเลยนะคะแล้วก็รั้วเนี่ยจะเป็นรั้วคอนกรีตนะคะซึ่งแต่ละเสาเนี่ยก็จะมีไฟประดับประดานะคะแล้วก็สิ่งที่เราจะสังเกตเห็นได้เนี่ยคือจะมีสัตว์มงคลนะคะอยู่ตามหัวเสาต่างๆนะคะซึ่งสัตว์มงคลก็คือหงส์นั่นเองค่ะนะคะศาลพระภูมิของที่นี่ค่ะเป็นเทพเป็นพระพรหมสีหน้านะคะแล้วก็มีศาลตายายค่ะบ้านหลังนี้ไม่ว่าจะเป็นรูปปั้นช้างนะคะพญานาคหงส์แล้วก็ม้านะคะล้วนแล้วแต่เป็นสัตว์มงคลซึ่งเลือกคัดสรรมาตกแต่งด้วยความเชื่อของเจ้าของบ้านซึ่งเป็นคนล้านนานะคะเป็นคนไทยเชื้อสายจีนและล้านนานะคะแล้วก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะคะสายราชการที่มีตำแหน่งค่อนข้างสูงนะคะถือว่าเป็นเจ้านายระดับสูงคนหนึ่งนะคะตอนนี้อุ๋มยืนอยู่ที่บริเวณสวนซึ่งด้านหน้านี้นะคะก็คือจะหันไปทางทิศเหนือนะคะแล้วก็หน้าบ้านเนี่ยจะปูด้วยสนามหญ้านะคะเป็นหญ้านวลน้อยบางส่วนบางโซนเนี่ยจะเป็นหญ้ามาเรนะคะเพราะว่าถ้าโซนไหนที่ร่มลำไรก็จะเป็นหญ้ามาเลค่ะก็จะมีจุดนั่งเล่นนะคะเป็นเก้าอี้วางตามจุดต่างๆของสวนนะคะเอาไว้ให้พักผ่อนหย่อนใจเพราะบางครั้งเนี่ยก็มีบริวารมีลูกน้องมีคนมาเยี่ยมเยือนที่บ้านนะคะต้นไม้ที่เลือกมาจัดตกแต่งสวนนะคะก็เป็นไม้มงคลต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นชมพูพันทิพย์ค่ะต้นปีบนะคะกาสะลองต้นกล้วยไม้สุพรรณิกานะคะแล้วก็มีฝ้ายคำนะคะค่ะมีหลากหลายต้นไม้พันไม้นะคะซึ่งล้วนแล้วแต่ก็โตเต็มวัยแล้วนะคะบ้านหลังนี้เนี่ยมีอายุประมาณ14 ถึง 15 ปีนะคะเราชมสวนกันแค่เล็กน้อยนะคะเพราะว่าข้างในบ้านเนี่ยยังมีดีเทลให้เราให้น่าติดตามอีกเยอะนะคะก็เดี๋ยวอุ๋มกับน้องอิ๋มก็จะพาชมด้านในกันค่ะบรรยากาศร่มรื่นจังเลยค่ะพี่อุ๋มในสวนนี่จะค่อนข้างร่มเนาะใช่ค่ะด้านหลังบ้านนะคะโซนหลังบ้านเนี่ยก็จะเป็นน้ำนะคะหรือทะเลสาบในสนามกอล์ฟกินวัลเล่ซึ่งจะเป็นโซนที่พักอาศัยนะคะแล้วก็ยังมีวิวภูเขาด้วยค่ะในโซนนี้เนี่ยจะมีบ้านของบุคคลสำคัญหลายท่านไม่ว่าจะเป็นบ้านของอดีตนายกทักษิณนะคะบ้านของอดีตนายกสมชายวงศ์สวัสดิ์นะคะก็อยู่เป็นเพื่อนบ้านกันเองเนี่ยนะคะสำหรับบ้านหลังนี้เนี่ยนะคะเหตุผลที่ขายก็คือเจ้าของบ้านท่านเกษียณแล้วนะคะก็เลยท่านมีบ้านอยู่ที่ลำปางนะคะอยู่แล้วบ้านหลังนี้ท่านก็จะเข้ามาพักอาทิตย์หนึ่งก็ 2-3 วันนะคะโดยที่ก็จะมีคนขับรถแล้วก็ลูกน้องตามมาอยู่เป็นเพื่อนนะคะค่ะบ้านหลังนี้สมัยก่อนนะคะก็จะค่อนข้างที่จะคึกคักนะคะไปด้วยบริวารแล้วก็แขกที่มาเยี่ยมเยือนนะคะบ้านหลังนี้เป็นบ้านจริงๆแล้วคือบ้านชั้นเดียวแต่ยกพื้นสูงซึ่งข้างล่างเนี่ยก็จะมีทั้งห้องออกกำลังกายโฮมเธียเตอร์นะคะแล้วก็บริเวณโซนของน้ำพุมีห้องเก็บของใต้ดินหรืออาจจะใช้เป็นห้องนอนเพิ่มอีกห้องหนึ่งก็ได้นะคะหรือเอาไว้เป็นห้องเก็บของหรือห้องออฟฟิศหรือเอาไว้ให้ลูกน้องนะคะเอาไว้เป็นห้องทำงานก็ได้ค่ะแล้วก็มีห้องแม่บ้านแยกอีก2ห้องนอนแล้วก็1ห้องน้ำแล้วก็มีโซนทำงานของแม่บ้านไม่ว่าจะเป็นห้องครัวแม่บ้านนะคะค่ะตอนนี้นะคะเราก็จะไปชมกันบรรยากาศภายในบ้านนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตกแต่งนะคะของที่ใช้วัสดุในการตกแต่งทั้งหลายนะคะ
เมื่อเราขึ้นมานะคะก็จะเป็นบันไดขึ้นโถงหน้าบ้านนะคะซึ่งเป็นบ้านสไตล์ยุโรปผสมลานนานะคะวัสดุที่ใช้ก็จะเป็นบ้านปูนนะคะแล้วก็พื้นเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะทำด้วยหินแกรนิตแล้วก็หินอ่อนนะคะทั้งในประเทศแล้วก็นำเข้าจากต่างประเทศนะคะผสมกับงานไม้สักของภาคเหนือค่ะก็จะมีบางจุดก็จะเป็นงานแกะสลักนะคะแต่ละจุดเนี่ยมีที่มาที่ไปนะคะเดี๋ยวกับน้องอิ๋มนะคะจะอธิบายให้ฟังค่ะนะคะเจ้าของบ้านท่านเป็นข้าราชการที่จะต้องเดินทางไปทำงานต่างประเทศนะคะก็ท่านเห็นอะไรที่สวยที่ชอบท่านก็ซื้อมาตกแต่งนะคะอย่างเช่นโถกระเบื้องเคลือบอะไรเนี่ยนะคะที่ตกแต่งตามเสาปูนนะคะเป็นของสะสมด้วยใช่ไหมคะใช่ค่ะก็จะมีหลายอย่างนะคะบางอันก็น่ารักเป็นตุ๊กตาเรซินที่น่ารักนำเข้าจากอิตาลีแล้วก็มีความหมายดีด้วยนะคะผสมผสานกับไม้แกะสลักสไตล์ล้านนาด้วยนะคะพอเราขึ้นมานะคะเริ่มรู้สึกว่าบ้านเนี่ยเย็นนะคะโถงบันไดเนี่ยค่ะขึ้นมาก็จะเป็นไม้สักนะคะแล้วก็เป็นโคมไฟแชนเดเลียสไตล์ยุโรปนะคะซึ่งจริงๆแล้วหลังคาบ้านน้องสังเกตเห็นว่ามีกาแลนะคะก็นั่นก็คือสไตล์ลานนานั่นเองค่ะอ๋อค่ะค่ะตรงนี้นะคะก่อนจะถึงประตูบ้านนะคะอันนี้เป็นสไตล์อะไรคะพี่โคมไฟเนี่ยโคมไฟเนี่ยก็จะเป็นสไตล์ยุโรปนะคะสไตล์หลุยนะคะแล้วก็ไม้ฉลุที่ติดอยู่รอบๆนะคะแชนเดเลียเนี่ยก็จะเป็นไม้แกะสลักสไตล์ล้านนาของเรานะคะเป็นไม้สักแกะสลักค่ะนะคะแต่มันก็เข้ากันดีนะคะสไตล์ยุโรปกับล้านนาก็คือเราก็จะผสมผสานนะคะสไตล์บ้านในยุครัชกาลที่6นะคะรัชกาลที่5รัชกาลที่6นะคะซึ่งจะเน้นโทนสีขาวนะคะแล้วก็ผสมล้านนาด้วยค่ะนะคะเราอยู่ที่เชียงใหม่นะคะเจ้าของบ้านเป็นคนภาคเหนือนะคะเรากำลังจะไปชมในตัวบ้านกันเลยนะคะก็หน้าบ้านเนี่ยจะมีประตูอยู่2ชุดนะคะซึ่งเป็นงานที่โชว์นะคะเป็นงานประตูงานกระจกนะคะแกะสลักนะคะเล่นลายสีทองนะคะเป็นลายพันไม้ในสวนซึ่งจะเชื่อมระหว่างสวนกับตัวบ้านนะคะส่วนทางเข้าหลักนะคะด้านหน้าบ้านมีเทพประนมคอยต้อนรับนะคะค่ะทางเข้าบ้านหลักเนี่ยจะเป็นประตูบานนี้ซึ่งก็เป็นงานโชว์เช่นเดียวกันนะคะเป็นงานที่ค่อนข้างสวยงามนะคะมีมือจับสีทองนะคะจะเป็นแบบประตูที่ไม่ทึบซึ่งจะรับแสงจากข้างนอกเข้ามาก็เห็นว่ามันมีความเรืองแสงนะคะประตูเนี้ยพอเราเข้ามาในบ้านนะคะเราจะเห็นนะคะว่าเป็นสวนนะคะแล้วก็มือจับคริสตัลนะคะค่ะตอนนี้เราอยู่เหมือนอยู่ท้องพระโรงค่ะนะคะทางเข้าหลักของบ้านนะคะจะเป็นงานสไตล์จ่องนี่ก็คือท้องพระโรงล้านนานะคะเป็นจั่วรูปสามเหลี่ยมแล้วก็มีขื่อต่างๆนะคะค่อนข้างจะสูงถึงประมาณ8 เมตรนะคะแต่เป็นงานยุโรปผสมลานนานะคะบ้านหลังนี้เนี่ยจะมีโซนรับแขกอยู่เป็นมุมๆนะทั้งหมด6โซนด้วยกันเลยค่ะสามารถที่จะชมได้รอบๆนะคะเพราะว่าโอเพนหมดทุกมุมเลยนะคะตรงนี้ยังไม่ใช่ไฮไลท์ของบ้านนะคะด้านบนนะคะก็จะเป็นประมาณห้องนั่งเล่นแบบสไตล์ญี่ปุ่นนะคะเชิญค่ะตรงนี้เนี่ยจะเป็นห้องนั่งเล่นสไตล์ญี่ปุ่นนะคะสเต็ปขึ้นมาประมาณ4 ขั้นค่ะนะคะชั้นวางของนะคะจะเป็นสไตล์ญี่ปุ่นนะคะไม่ว่าจะเป็นงานศิลปะที่แกะจากเปลือกหอยมุกนะคะที่ตกแต่งนะคะแล้วก็ชั้นวางตรงนี้นะคะเมื่อก่อนตรงนี้จะมีโต๊ะญี่ปุ่นอันหนึ่งนะคะคือท่านก็อยากได้หลากหลายอารมณ์นะคะแต่ละมุมนี่ก็คนละอารมณ์กันเลยนะคะแต่ก็มีความร่มรื่นนะคะผ้าม่านนะคะงานของจิมทอมสันนะคะ
ซึ่งราคาค่อนข้างสูงค่ะนะคะหน้าต่างก็จะเป็นงานเหล็กดัดนะคะมีทั้งหมด3ชั้นก็คือกระจกเหล็กดัดแล้วก็มุงลวดค่ะงานก็ตรงนี้ก็จะเป็นงานไม้สักนะคะตัวบ้านเนี่ยผนังจะเป็นอิฐมอน2ชั้นค่ะทำให้บ้านเย็นนะคะค่ะตรงนี้ก็จะมีระเบียงที่เปิดออกไปนะคะก็จะเป็นบริเวณสวนค่ะมีเก้าอี้หินอ่อนให้นั่งเล่น1 เซตนะคะตรงนี้ใช้เป็นห้องทำงานนะคะหลักๆแล้วนะคะเป็นห้องทำงานหรือห้องประชุมงานเล็กน้อยนะคะตรงเพดานจะเล่นนะคะลายเป็นไฟหลุมนะคะเมื่อสักครู่นี้ก็เป็นรูป8 เหลี่ยมนะคะวอลเปเปอร์ก็จะเป็นวอลเปเปอร์ลายไทยสีเหลืองครีมนะคะหน้าต่างตรงนี้นะคะก็จะนะคะแล้วก็มีมุงลวดอีกชั้นหนึ่งนะคะห้องโถงของบริเวณชั้น 1เนี่ยเราจะไม่ติดเครื่องปรับอากาศเลยนะคะเนื่องจากว่าบ้านเนี่ยจะเป็นบ้านที่ค่อนข้างที่จะเย็นสบายนะคะใช้พัดลมเนี่ยก็เย็นพอสมควรนะคะวัสดุที่ใช้ในการก่อสร้างนะคะไม่ว่าจะเป็นพื้นหินอ่อนทราวไทยสีครีมที่เราเห็นเนี่ยนะคะใช้ปูทั่วทั้งฟลอร์นะคะของชั้น 1แล้วก็บางจุดก็จะเป็นงานปาเก้ไม้สักนะคะค่ะตรงบริเวณนี้นะคะเดี๋ยวจะเป็นทางขึ้นไปยังห้องมาสเตอร์ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปชมกันทีหลังจากที่เราเสร็จทุกมุมของห้องรับแขกนะคะตรงนี้ก็จะเป็นทางเดินลงไปนะคะเป็นบันไดลงไปยังห้องโฮมเธียเตอร์หรือตรงนี้จะเป็นนะคะทางไปห้องนอนใหญ่นะคะจะเป็นประตูไม้สักแกะสลักนะคะมีการแกะสลักลายนะคะเป็นช่างฝีมือชาวลำปางนะคะซึ่งงานเนี่ยได้ละเอียดทำงานได้ละเอียดอ่อนมากค่ะงานจะค่อนข้างวิจิตรนะคะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นประตูนะคะผลักเปิดลงไปนะคะเป็นบันไดไม้สักนะคะลงไปยังห้องสันทนาการหรือห้องอเนกประสงค์ค่ะก็จะเป็นห้องโฮมเธียเตอร์นะคะห้องคาราโอเกะค่ะห้องออกกำลังกายซึ่งค่ะเมื่อก่อนเคยมีอุปกรณ์ออกกำลังกายหลายชิ้นนะคะแต่ได้ย้ายกลับไปไว้ที่บ้านที่ลำปางนะคะก็สามารถที่จะเล่นโยคะข้างล่างนี้จะมีเครื่องปรับอากาศแต่จริงๆแล้วไม่เปิดก็รู้สึกเย็นค่ะเพราะว่าพื้นห้องเนี่ยเป็นหินแกรนิตนะคะแล้วก็เป็นห้องอยู่ใต้ดินค่อนข้างเย็นทีเดียวค่ะตรงนี้นะคะจะเป็นโซนนั่งดูทีวีค่ะน้องอิ่มเชิญนั่งค่ะนะคะตรงนี้จะมีดีเทลที่ผมอยากคุยให้ฟังก็คือว่าจะเป็นงานไม้สักที่แกะสลักนะคะตรงนี้เป็นงานที่พี่เขาชอบดูงานแล้วก็สั่งช่างให้ทำนะคะอันนี้เป็นงานสั่งทำนะคะเป็นงานคัสตอมออเดอร์ค่ะลายจะค่อนข้างละเอียดนะคะจะเป็นลายแบบไม้สักแต่ว่าแกะสลักตามสไตล์เวอร์ซาเช่นะคะค่ะผ้าม่านเนี่ยมีความพิเศษยังไงมันคือผ้าไหมนะคะแล้วก็มีม่านโปร่งตรงนี้คือผ้าขมมพัดนะคะมีความหมายเพราะว่าไม่ได้มีใช้กันทุกบ้านนะคะจะใช้เฉพาะบ้านข้าราชการระดับสูงบ้านนักการทูตนะคะใช้ตกแต่งในพระบรมมหาราชวังนะคะค่ะแล้วก็มีเซตชุดรับแขกไม้สักนะคะให้นั่งเล่นตรงนี้ค่ะแล้วก็งานตกแต่งผนังต่างๆนะคะก็จะเป็นไม้สักเช่นกันนะคะผสมไม้สักมีคิ้วมีลายนะคะถึงไม้สักกึ่งปูนค่ะอันนี้ก็ไม้สักใช่ไหมคะค่ะในนี้จะเป็นต่างนั่งนะคะสำหรับนั่งเล่นนะคะแขกมาเป็นจุดเช็คอินหรือถ่ายรูป สำหรับแขกที่แขกมาเยี่ยมเยือนนะคะเหมือนสไตล์โรงแรมให้เป็นจุดเหมือนล็อบบี้นะคะนั่งนะคะเราเข้ามาจากทางหลักของทางเข้าบ้านหลักเนี่ยก็จะเจอจุดนี้ซึ่งสวยนะคะผ
ถ้าเราก็จะเห็นน้ำพุแล้วก็ม้านะคะเป็นงานโชว์ตรงนี้สวยมากๆเลยค่ะม้า2 ตัวม้านั้นมีความหมายค่ะม้ามีความหมายในเดือนเกิดในปีเกิดของเจ้าของบ้านนะคะเป็นม้านั้นมานำโชคนะคะผมก็จะเป็นพรมเปอร์เซียสีแดงนะคะตัดกับพื้นสีครีมพื้นหินอ่อนสีครีมค่ะอันนี้เป็นฝั่งสไตล์ล้านนานะคะค่ะตรงนี้นะคะก็จะเป็นงานเงินนะคะผสมนะคะสั่งทำนะคะเป็นงานพานเงินฉลุคู่นะคะนี่ก็สั่งจากร้านทำเครื่องเงินถนนบัวลายของจังหวัดเชียงใหม่นี่เองค่ะนะคะเดี๋ยวเราจะไปชมจุดไฮไลท์ของบ้านเลยนะคะซึ่งตรงนี้นะคะจะเป็นโซนรับแขกสำหรับแขกสำคัญและแขกผู้ใหญ่เท่านั้นเลยนะคะที่จะสามารถนั่งบนนี้ได้นะคะขึ้นมาเนี่ยจะเป็นเหมือนท้องตรงนี้นะคะเป็นงานไม้ที่ยากที่จะหาช่างมาทำงานแบบนี้ได้นะคะช่างฝีมือนั้นหายากมากๆนะคะและการที่เขาจะแกะลายแบบนี้ได้อ่อนช้อยวิจิตรบรรจงขนาดนี้ต้องเป็นช่างที่ชำนาญงานไม้เป็นอย่างสูงค่ะเรายังไม่ได้พูดถึงเฟอร์นิเจอร์นะคะชุดโซฟาหลุยชุดนี้นะคะเป็นของนำเข้าจากร้านที่โด่งดังมากเลยนะคะสมัยก่อนนั้นเนี่ยเจ้านายท่านไหนจะสั่งชุดโซฟาหลุยจะต้องสั่งจากร้านนี้เท่านั้นเลยค่ะคือร้านซับวลานะคะสีทองอร่ามนะคะไม่ว่าจะเป็นการเลือกใช้ผ้าบุนะคะขาหลุยเก้าอี้หลุยสีทองนะคะเข้าเสร็จกับโต๊ะนะคะโต๊ะข้างนะคะแล้วก็มีต่างนั่งเล่นนะคะอย่างม่านเนี่ยพี่อุ๋มได้เมนชั่นไปแล้วนะคะอันนี้กรอบรูปนี้สวยมากๆค่ะเป็นหัวใจของคนไทยทุกคนนะคะด้านหลังโซฟานั้นนะคะเราก็มีกระจกนะคะซึ่งอยู่ในกรอบไม้แกะสลักสีทองนะคะสไตล์ยุโรปนะคะแล้วมีงานแกะจากหินอ่อนซึ่งเป็นงาช้างคู่ขนาดใหญ่นะคะอันนี้คือเป็นของที่เสริมบารมีนะคะเราไม่ใช้งาช้างจริงเพราะว่างาช้างจริงนั้นมันผิดกฎหมายนะคะ ค่ะตรงนี้ก็จะเป็นผ้านะคะจากผ้าไหมแท้เลยค่ะน้องอิ๋มเป็นจากร้านจิมทอมสันนะคะอุปกรณ์ตกแต่งผ้าไหมสีทองนะคะแล้วก็ผ้าม่านลายขมพัดอย่างที่ดุ๋มได้เล่าไปแล้วเบื้องต้นนะคะพรมที่ปูที่พื้นตรงนี้ก็เป็นพรมเปอร์เซียแท้นะคะเป็นงานของเก่าแท้เลยค่ะนะคะซึ่งจัดวางนะคะตามรสนิยมความชอบของเจ้าของบ้านท่านซึ่งท่านเนี่ยเดินทางไปทั่วโลกนะคะไปต่างประเทศแล้วท่านเห็นอะไรท่านที่ท่านชอบนะคะท่านก็เลือกมาตกแต่งบ้านค่ะตรงนี้เนี่ยนะคะเป็นงานของอิตาลีนะคะแบรนด์ดาวินชีนะคะเป็นงานของเก่าค่ะเป็นของท่านเห็นว่าน่ารักดีก็เลือกมาตกแต่งค่ะนะคะราคาค่อนข้างสูงใช่ไหมคะราคาแพงค่ะของพวกนี้นะคะค่ะไม่กล้าแตะเลยค่ะเป็นงานศิลปินนะคะค่ะเป็นงานแบรนด์ตุ๊กตานี่ก็เช่นกันนะคะยังมีอีกนะคะอ่างใส่น้ำอยู่ในบ้านนะคะก็เสริมหลักของจุ้ยอุ้ยฝนตกค่ะคุณน้องลมเย็นซะทีเดียวอันนี้ก็จะเป็นงานที่ของรักของห่วงของพี่เขาเลยนะคะของเจ้าของบ้านอันนี้เนี่ยแม่บ้านก็ยังแตะต้องไม่ได้ห้ามจับห้ามเช็ดเจ้าของบ้านทำเองค่ะเพราะว่านี่ของแบรนด์อะไรนะคะอันนี้หลักแสนเลยนะคะยาโดค่ะอิตาลีนะคะเป็นงานสวยมากเลยค่ะใช่เราจะเห็นลายเส้นนะคะลายเส้นตามม้านะคะเอ็นที่ข้อมือเห็นไหมคะเส้นเลือดนะคะแล้วก็แบบสีที่ใช้คือมันเป็นงานละเอียดเนี่ยค่ะมันก็เลยแพงงานนี้เป็นงานหลักแสนค่ะแสนกว่านะคะ
สวยมากแล้วมีความหมายตอนนี้นะคะเราก็นั่งกันอยู่ตรงที่โถงรับแขกอีกมุมหนึ่งนะคะซึ่งเป็นโซนเดียวกันกับห้องรับแขกใหญ่นะคะตรงนั้นซึ่งอันนั้นไว้รับแขกสำคัญนะคะแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นโซนรับแขกที่สำคัญรองลงมาค่ะนะคะโซฟานี้นำเข้านะคะเป็นของแบรนด์อาคาซ่านะคะเป็นโซฟานะคะบุผ้ากำมะหยี่นะคะสีเหลืองทองเลยนะคะและตรงนี้ก็เป็นจุดนะคะไฮไลท์เหมือนกันเพราะว่าตรงกระจกที่อยู่ด้านหลังนะคะจะเป็นกระจกงานเลเซอร์นะคะซึ่งมีลายของ3 กษัตริย์อนุสาวรีย์3 กษัตริย์ซึ่งของจริงเนี่ยค่ะอนุสาวรีย์ตรงเนี้ยจะเป็นพ่อขุนเมืองรายนะคะพ่อขุนงามเมืองแล้วก็พ่อขุนรามคำแหงซึ่งเป็นผู้สร้างเมืองเชียงใหม่นะคะอนุสาวรีย์ของท่านเนี่ยจะอยู่ตรงหน้าหอศิลปวัฒนธรรมเมืองเชียงใหม่นะคะแล้วก็งานแกะสลักตู้โชว์เนี่ยก็จะเป็นงานไม้สักค่ะนะคะโต๊ะตรงกลางเนี่ยนะคะเป็นงานหินอ่อนนะคะขาโต๊ะก็จะเป็นงานแกะสลักไม้สักเช่นกันตรงจุดนี้ก็จะเป็นโต๊ะรับประทานอาหารนะคะสำหรับแขกนะคะเป็นโต๊ะ8 ที่นั่งค่ะเป็นโต๊ะกลมนะคะเป็นงานของอาคาซ่าคือเป็นงานนำเข้านะคะจากอิตาลีตรงกลางนะคะสามารถหมุนนะคะเพื่อเสิร์ฟอาหารนะคะสามารถรับแขกได้ทั้งหมด8 ที่นั่งค่ะแล้วก็ตู้โชว์2นะคะข้างก็จะเป็นงานสั่งทำเช่นกันค่ะโชว์เครื่องเงินนะคะงานเซรามิกงานกระเบื้องเคลือบนะคะงานคริสตัลต่างๆนะคะก็จะเป็นสไตล์หลุยนะคะด้านหลังนะคะก็จะเป็นผ้าไหมนะคะของจิมทอมสันสีทองโต๊ะคอนโซลโชว์ตัวนี้นะคะราคาแพงมากนะคะไม่มีทำอีกแล้วนะคะเป็นของร้านที่ขายเฟอร์นิเจอร์ไม้สักร้านดังมากของเชียงใหม่นะคะขออนุญาตไม่พูดชื่อค่ะแต่แพงมากๆนะคะหลายแสนค่ะด้วยความที่งานเป็นงานละเอียดนะคะเป็นงานนกยูงค่ะนะคะตู้เก็บของค่ะก็มีชั้นนะคะตรงนี้นะคะลืมกล่าวถึงนะคะนางเอกของบ้านนะคะโคมไฟแชนเดเลียชุดนี้คือชวารอฟสกี้แท้นะคะไปซื้อเองนะคะหอบขึ้นเครื่องบินมาเองเลยนะคะต่อไปค่ะจะเป็นห้องนอนสำหรับแขกนะคะห้องนอนนะคะจะเป็นห้องนอนขนาดใหญ่ค่ะขนาดประมาณ8x6 เมตรนะคะเตียงก็จะเป็นเตียงไม้สักสั่งทำนะคะตู้ไม้สักเข้ามุมนะคะบ้านที่เจ้าของบ้านเป็นผู้ใหญ่นะคะส่วนใหญ่ท่านก็จะชอบงานไม้อยู่แล้วนะคะเป็นงานไม้สักเพราะไม้สักเนี่ยเป็นงานเป็นของแพงนะคะเดี๋ยวนี้หายากค่ะนะคะห้องนี้เนี่ยวิวเนี่ยจะเป็นวิวหน้าบ้านเลยค่ะนะคะอยู่ทางโซนหน้านะคะอยู่ด้านหลังห้องรับแขกที่เป็นเซตหลุยนำเข้าเมื่อกี้นะคะเป็นห้องสำหรับแขกซึ่งกว้างนะคะสบายมีบิวอินตู้เสื้อผ้าไม้สักด้วยนะคะสวยมากเลยค่ะมีเครื่องปรับอากาศนะคะให้นะคะงานก็จะเป็นงานหน้าไม้สักนะคะเป็นไม้สักอัดค่ะมีอุปกรณ์ไว้สำหรับแขกที่มาพักนะคะภาพตกแต่งตรงนี้ค่ะ
เป็นงานของศิลปินแห่งชาตินะคะอาจารย์เฉลิมชัยค่ะตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะที่แชร์กันตรงนี้จะเป็นห้องนอน2ห้องนอนเชื่อมกันนะคะเป็น connecting room นะคะเดี๋ยวค่อยไปชมห้องน้ำกันค่ะตรงนี้จะมีประตูนะคะแยกเป็นประตูบานสไลด์ค่ะนะคะเป็นประตูสไลด์บานไม้อัดนะคะแล้วก็มีเตียงเดี่ยวให้2เตียงค่ะนะคะภาพเขียนของอาจารย์เฉลิมชัยนะคะห้องนี้ก็ขนาดเล็กลงมานิดนึงคือประมาณ6 เมตรคูณ 5 เมตรนะคะมีโต๊ะแต่งตัวแบบโบราณนะคะตู้กระจกแล้วก็ตู้เสื้อผ้าบิวอินนะคะคล้ายกันกับห้องเมื่อสักครู่นี้นะคะทางนี้เนี่ยเราจะสามารถลงไปเชื่อมกับห้องครัวได้นะคะซึ่งเข้าได้2ทางนะคะคือทางห้องโถงนะคะตรงนี้เนี่ยจะเป็นทางลงไปยังโรงจอดรถนะคะค่ะลงไปยังโรงจอดรถนะคะเป็นบันไดขึ้นมาค่ะเพราะว่าบ้านนี้จะเป็นบ้านเล่นระดับยกพื้นขึ้นมาในใต้ถุนนะคะด้านหลังก็จะเป็นนะคะโต๊ะรับประทานอาหารอย่างเป็นทางการค่ะเคาน์เตอร์บาร์ของเรานะคะบาร์เครื่องดื่มนี้นะคะจะออกแนวผสมผสานสไตล์ยุโรปค่ะนะคะเขียวอิตาลีคือหินอ่อนที่เป็นวัสดุที่เลือกใช้นะคะมีแก้วไวน์ค่ะเคาน์เตอร์ข้างหลังนะคะก็จะเป็นรูปตัวยูนะคะมีตู้เก็บของนะคะเครื่องทำกาแฟนะคะเตรียมเครื่องดื่มสำหรับแขกนะคะมีอ่างล้างแก้วค่ะห้องน้ำสำหรับแขกก็จะเป็นห้องนี้ค่ะซึ่งทั้งพื้นนะคะและสุขภัณฑ์จะเป็นของโคเอค่ะนะคะกระจกที่ใช้นะคะเป็นกระจกนะคะแบบกรอบสไตล์ลานานะคะแล้วก็หินทรายที่ใช้ตกแต่งตกผนังตรงนี้นะคะมีพื้นมีโถชำระค่ะแล้วก็ข้างล่างจะเป็นสเต็ปแผ่นหินให้ยืนเหยียบนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วข้างล่างนี่เป็นเปลือกหอยซึ่งก็เป็นเอาไว้โชว์นะคะเพื่อความสวยงามน่ารักแต่ไม่ควรจะเหยียบอยู่แล้วนะคะเอาไว้ล้างเท้าหรือว่าเอาไว้ยืนอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็โชว์ภาพแกะสลักทำด้วยหินทรายค่ะผนังเป็นหินอ่อนนะคะพื้นก็เป็นหินอ่อนค่ะถัดมาจะเป็นห้องครัวค่ะพื้นก็จะเป็นเคาน์เตอร์ท็อปจะเป็นหินแกรนิตนะคะสีเทานะคะข้างล่างจะเป็นสีแดงนะคะตู้เก็บของทำด้วยไม้สักค่ะแล้วก็มีเตาแก๊สนะคะทั้งหมด4หัวนะคะแล้วก็มีเตาอินดักชันไฟฟ้าด้วยค่ะแล้วก็ฮูดดูดอากาศนะคะไม่ค่อยได้ใช้งานหรอกค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วไม่ว่าจะเป็นตัวโอเว่นเองนี่ก็ติดไว้ก็เพื่อติดตั้งไว้เพื่อให้มีครบนั่นเองแต่ว่าจริงๆต้องการสั่งอาหารเนี่ยก็สั่งให้แม่บ้านทำจากข้างล่างแล้วก็ขึ้นมาเสิร์ฟได้เลยนะคะอันนี้ก็เอาไว้นั่งทานอาหารแบบแคชชัวร์แบบไม่มีแขกก็สามารถที่จะอุ่นอาหารไมโครเวฟนะคะหรือว่าทานง่ายๆนะคะสไตล์กันเองได้ในภายในห้องรับประทานอาหารนี้นะคะค่ะต่อไปนะคะจะเป็นห้องนอนแขกอีกห้องหนึ่งค่ะห้องนอนแขกห้องนี้นะคะจะเป็นห้องที่อยู่ในโซนหลังนะคะของบ้านนะคะเป็นวิวหน้าต่างก็จะเป็นรั้วหลังบ้านมีวิวของต้นแก้วค่ะนะคะออกโทนสีเขียวพื้นจะเป็นปาเก้ไม้สักค่ะเป็นห้องนอนสำหรับแขกเพดานก็สูงประมาณ3 เมตรในระดับนะคะ
งานเตียงนะคะสั่งทำนะคะงานที่หัวเตียงเฉพาะภาพเขียน3เซตนี้ที่หัวเตียงซึ่งเป็นของศิลปินไม้เมืองนะคะศิลปินท้องถิ่นของเชียงใหม่เนี่ย3ภาพนี้ก็หลักครึ่งแสนอัพอะค่ะนะคะเป็นห้องนอนสำหรับแขกนะคะห้องน้ำนะคะมีห้องน้ำในตัวด้วยค่ะเย็นนะคะเนี่ยเข้ามาก็รู้สึกเย็นห้องน้ำสำหรับแขกนะคะพื้นจะเน้นไปสีเป็นหินอ่อนสีแดงนะคะแล้วก็เคาน์เตอร์อ่างล้างหน้าค่ะก็จะเป็นงานสังทำไม้สักนะคะเป็นงานล้านนาทั้งหมดค่ะค่ะน้องอิมคะเดี๋ยวเราจะไปชมพาท่านผู้ชมไปชมห้องนอนใหญ่กันค่ะได้ค่ะประตูก็สวยแล้วนะคะเนี่ยห้องนอนใหญ่เชิญค่ะเป็นประตูไม้สักแกะสลักค่ะขึ้นมาก็มีสเต็ปประมาณ4ขั้นนะคะค่ะห้องนอนใหญ่หรือห้องนอนมาสเตอร์นะคะพื้นก็จะเป็นไม้ปาเก้ไม้สักนะคะตรงนี้จะเป็นห้องแต่งตัวนะคะbuilt-in closet ทำจากไม้สักนะคะแล้วก็กระจกนะคะก็จะมีกระจกเล่นลายเลเซอร์นะคะเป็นลายดอกไม้แล้วก็มีตู้ที่กรุด้วยกระจกนะคะตัววางของค่ะอันนี้จะเป็นประตูห้องน้ำนะคะซึ่งก็จะเป็นงานเลเซอร์เช่นกันค่ะเป็นลายนะคะเป็นบานสไลด์ค่ะตรงนี้จะเป็นทางขึ้นไปห้องพระนะคะเดี๋ยวเราค่อยไปชมกันค่ะค่ะตอนนี้เราอยู่ที่ห้องนอนใหญ่ค่ะเตียงนี้เป็นเตียงของสั่งทำจากร้านไม้สักชื่อดังเลยนะคะราคาพูดได้ไหมอยากพูดอะค่ะราคาไม่ต่ำกว่า 400,000 บาทเฉพาะเตียงเซตนี้นะคะค่ะแกะสลักสไตล์เวอร์ซาเช่นะคะเรียกว่าตั้งแต่หัวเตียงนะคะแล้วก็โต๊ะข้างเตียงนะคะโคมไฟนะต้องเป็นคนที่เล่นของแอนทีคนะคะถึงจะทราบว่าคุณค่าของมันราคาของมันคือยังไงนะคะข้างบนก็ตกแต่งฝ้าเพดานนี่ตกแต่งด้วยไม้สักนะคะพยายามทำให้มันเป็นมุมแปดเหลี่ยมเนื่องจากหลักฮวงจุ้ยเนี่ยค่ะแปดเหลี่ยมเนี่ยค่ะมันมีความหมายนะคะอันนี้ก็จะเป็นผ้าม่านนะคะเลือกลายค่ะค่อนข้างที่จะให้เข้ากันนะคะกับโทนสีของไม้สีเตียงสีพื้นห้องนะคะตู้เก็บของสะสมนะคะเป็นงานฝีมือช่างไทยค่ะก็จะมีห้องดูทีวีนะคะตรงนี้เป็นมุมดูทีวีนะคะเดิมเนี่ยตรงนี้คือจะเป็นหัวเตียงนะคะแต่ด้วยความที่พอจัดเปลี่ยนมุมเพื่อให้ฮวงจุ้ยนี่มันถูกหลักฮวงจุ้ยมากขึ้นก็เลยย้ายมุมไปทางมุมนู้นนะคะแต่ตรงนี้เดิมเนี่ยดีไซน์ไว้เป็นหัวเตียงเดิมแต่ก็ตอนนี้ก็ใช้เป็นเก้าอี้เตียงนั่งพักผ่อนใช่ค่ะแล้วก็ดูทีวีนะคะก็มีเก้าอี้นวดนะคะค่ะเดี๋ยวไปดูห้องพักกันค่ะจริงๆไซส์ห้องนี้เนี่ยไซส์ก็กว้างประมาณ4.5 เมตรแล้วก็ยาวประมาณเฉพาะห้องนี้ก็ประมาณเกิน10 เมตรนะคะประมาณ10 เมตรกว่าๆได้นะคะไม่รวมห้องแต่งตัวไม่รวมห้องน้ำนะคะเดี๋ยวไปชมห้องพักกันค่ะห้องพระเนี่ยจะอยู่ในห้องนอนใหญ่นะคะเป็นบันไดขึ้นไปนะคะวอลเปเปอร์ที่ใช้ก็จะเป็นสีทองนะคะ
ลายไทยสีทอง จะเป็นเหมือนห้องใต้หลังคาแต่ก็ตกแต่งไว้นะคะวอลเปเปอร์ลายเทพนมสีทองนะคะก็เข้ากับความวัตถุประสงค์ของการใช้งานคือให้เป็นห้องพักก็เลยจะเน้นแบบว่าให้เป็นลายไทยลายเทพนมนะคะก็จะมีพระพุทธรูปนะคะซึ่งเจ้าของท่านก็ขึ้นมาสวดมนต์ไหว้พระนะคะไม่ว่าจะมีของเก่ามีกริดนะคะมีของมงคลต่างๆไม่ว่าจะเป็นพระพุทธรูปเทพนะคะองค์พ่อพิฆเนศนะคะมีพระเจ้าตากสินมีของศักดิ์สิทธิ์นะคะที่อยู่ที่ห้องนี้เป็นถือว่าเป็นห้องที่เก็บของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะต่างๆนั่นจามเทวีนะคะรูปปั้นร.5แล้วก็เยอะแยะมากมายเลยนะคะเจ้าแม่กวนอิมนะคะห้องนี้มีความเป็นส่วนตัวและเงียบสงบนะคะเหมาะสำหรับการสวดมนต์นั่งสมาธิค่ะจะเน้นโทนสีทองแล้วก็สีครีมนะคะค่ะตอนนี้ผมอยู่ที่ห้องน้ำในห้องนอนมาสเตอร์นะคะค่ะห้องน้ำนี่ก็จะเน้นเป็นโทนสีชมพูขาวชมพูเป็นหินอ่อนนะคะสีขาวชมพูค่ะแล้วก็เล่นนะคะลายเพดานจะเป็นตัวลูกไข่นะคะอ่างล้างหน้าขนาดใหญ่แล้วก็กระจกนะคะงานเลเซอร์นะเป็นรูปดอกบัวค่ะแล้วก็จะมีอ่างจากุชินะคะสีชมพูพร้อมกับผู้หญิงถือคอนโทรลเวลาที่เราเปิดน้ำอะค่ะก็จะมีน้ำไหลนะคะลงมาจากคอนโทรลนี้นะคะลงมาสู่อ่างอาบน้ำค่ะมีหน้าต่างเปิดได้เพื่อระบายอากาศแล้วก็จะมีโซนที่เป็นโซนชาวเวอร์ด้วยนะคะตอนนี้นะคะเรายืนอยู่ที่บริเวณนะคะถนนเข้าไปยังบริเวณโรงจอดรถนะคะซึ่งจากประตูรั้วนะคะลอยเข้ามาเนี่ยประตูนี้จะเป็นประตูที่ใช้รีโมทนะคะคอนโทรลนะคะเป็นประตูมอเตอร์นะคะพื้นตรงนี้นะคะจะเป็นบล็อกที่เป็นหินธรรมชาติเลยนะคะซึ่งราคาค่อนข้างแพงค่ะนะคะไม่ใช่กระเบื้องแบบทั่วๆไปที่ใช้กันหรือคอนกรีตพิมพ์ลายอันนี้คือหินแท้เลยนะคะค่ะตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นหินอ่อนเช่นกันค่ะนะคะที่ใช้ตกแต่งผนังนะคะเป็นหินอ่อนนะคะสีเทานะคะขาวเทาสวยนะคะค่ะทั่วไปแล้วจะเป็นหินทรายที่เป็นหินกาบแต่หลังนี้เนี่ยเขาใช้หินอ่อนนะคะน้องค่ะที่จอดรถในร่มนะคะก็จะสามารถจอดได้2 คันค่ะข้างหน้าเนี่ยนอกรถนอกโรงจอดรถเนี่ยด้านนอกก็จะได้อีก3 4 5 คันก็ได้ค่ะนะคะสังเกตเขาจะมีของตกแต่งทุกมุมเลยนะคะสัตว์มงคลเนี่ยจะอยู่ตามจุดต่างๆไม่ว่าจะเป็นในสวนนะคะตรงนั้นก็มีช้างคู่หนึ่งนะคะแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีช้างนะคะมีอ่างใส่น้ำซึ่งทุกอย่างเนี่ยมีความหมายมีมีนิ่งหมดเลยนะคะเป็นเรื่องของการจัดบ้านนะคะรับแต่สิ่งมงคลมีความหมายดีๆนะคะตรงนี้ก็จะเป็นตู้เก็บของนะคะต่างๆนะคะอุปกรณ์ช่างอะไรเงี้ยหรือคนสวนอุปกรณ์ทำสวนนะคะสังเกตบานพับประตูจะเป็นแนวโบราณนิดนึงนะคะเหมือนบ้านสมัยก่อนนะคะบานพับตรงนี้ก็จะเป็นโซนที่เวลามีแขกมาที่บ้านน้องหมาอาจจะรบกวนนิดหน่อยเราก็จะมีรั้วนะคะกันสำหรับสัตว์เลี้ยงนะคะให้น้องหมาอยู่ในโซนนี้นะคะตรงนี้เนี่ยจะเป็นห้องพักคนงานค่ะนะคะทั้งหมดจะเป็น2 ห้องนอนนะคะแล้วก็มีห้องน้ำอยู่ตรงกลางค่ะด้านนี้จะเป็นโซน
ของแม่บ้านนะคะซึ่งจะเป็นโซนที่สามารถสั่งให้แม่บ้านนะคะทำอาหารปรุงอาหารแล้วขึ้นไปเสิร์ฟข้างบนได้นะคะตรงนี้นะคะแล้วก็มีเครื่องซักผ้านะคะซึ่งตรงนี้เขาก็เรียกว่าเป็นใต้ถุนนะคะเพราะเป็นพื้นที่ยกสูงขึ้นมานะคะข้างล่างก็ปูด้วยอิฐดินอิฐเผานะคะเป็นไซส์ใหญ่แล้วก็ปูด้านล่างเนี่ยจะบุด้วยทรายค่ะซึ่งสามารถล้างทำความสะอาดง่ายนะคะน้ำก็จะซึมลงไปตามร่องของนะคะอิฐมอนนี้นะคะปูกระเบื้องอิฐมอนตรงนี้คือเย็นด้วยใช่ไหมคะคือช่วยในเรื่องของความเย็นเลยอะค่ะหลักๆก็คือความเย็นนั่นเองค่ะเพราะรู้สึกว่าตอนนี้เย็นมากคือบ้านหลังนี้จะเป็นบ้านที่ไม่ร้อนเพราะว่าการเลือกใช้วัสดุนะคะค่ะตรงนี้ก็จะเป็นทางที่จะขึ้นไปนะคะพื้นเนี่ยปูด้วยกระเบื้องเป็นหินอ่อนทราเวอร์ไทน์นะคะเสร็จแล้วเนี่ยทางเนี้ยประตูนี้จะเป็น access สำหรับครัวยุโรปแล้วก็ห้องรับประทานอาหารส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นห้องทำงานนะคะหรือใช้เป็นห้องเก็บของนะคะเรียกว่าเป็นเบสเมนต์ก็ได้นะคะคือเราเคยอยู่ที่ต่างประเทศมาเราจะรู้ว่าแต่ละบ้านเนี่ยบางทีเขาใช้เบสเมนต์เป็นห้องเก็บของหรือว่าสามารถเป็นห้องนอนเสริมหรือเป็นห้องทำงานนะคะได้คือตรงนี้เนี่ยจะเห็นว่าเจ้าของบ้านท่านเก็บกระเป๋าเดินทางนะคะอุปกรณ์ตีกอล์ฟเพราะว่าบ้านหลังนี้นี่สร้างอยู่ในสนามกอล์ฟนะคะก็จะมีโต๊ะทำงานด้วยนะคะหรือจริงๆแล้วเนี่ยเหมาะมากเพราะว่าบ้านทุกบ้านเนี่ยควรจะมีห้องเก็บของแยกนะคะไม่อย่างนั้นเนี่ยในตัวบ้านจะรกมากๆเลยนะคะหลังนี้ก็เหมาะสำหรับเป็นห้องพักอาจจะให้แม่บ้านหรือว่าให้ยามพักตรงนี้ก็ได้ค่ะเพราะว่าเวลามีใครเข้ามานะคะเราก็จะได้เห็นได้ง่ายเลยเพราะเราสามารถเห็นว่ามีใครเข้ามานะคะก็เป็นออปชันที่ดีคือใช้ได้ทั้งเก็บของแล้วก็ใช้ให้เป็นห้องพักของคนที่อยู่เฝ้าบ้านได้ค่ะถ้าเกิดว่าเจ้าของบ้านไม่ได้อยู่ประจำนะคะพื้นตรงนี้เขาก็ใช้หินอ่อนใช่ไหมคะใช่ค่ะอันนี้ก็จะเป็นวัสดุที่ทำด้วยหินอ่อนนะคะเป็นไซส์เล็กๆอะไรอย่างเงี้ยราคาก็จะถูกลงเนาะแต่จะเป็นหินอ่อนภายในประเทศนะคะอันนี้ก็จะเป็นหินอ่อนที่หาได้ตามโคราชสระบุรีอะไรอย่างเงี้ยค่ะใต้ถุนบ้านนะคะก็จะมีสเต็ปลงมานะคะก็จะความสูงก็จะไม่มากค่ะก็ประมาณ2 เมตรแต่ว่าจะเป็นใต้คานนี้จะต่ำนิดนึงนะคะเพราะว่านี่ผมสูง165อันนี้ก็น่าจะแค่ประมาณไม่เกิน180เซนนะคะแต่ตรงนี้ก็อาจจะถึง2 เมตรนะคะบริเวณตรงนี้เนี่ยจะเป็นอ่างเลี้ยงปลานะคะอ่างเลี้ยงปลาแล้วก็ที่จริงมีน้ำพุนะคะวนมาทางนี้เดี๋ยวจะโชว์รูปปั้นม้านะคะเป็นงานหินทรายค่ะเป็นงานแกะสลักหินทรายนะคะซึ่งมันมีความหมายที่เกี่ยวข้องกับตัวของเจ้าของบ้านนะคะม้าเป็นสัตว์มงคลเช่นกันค่ะนี่นะคะเป็นม้า2 ตัวค่ะเป็นงานหินทรายแกะสลักนะคะตัวนี้ถ้าเราอยู่ที่บนห้องโถงเนี่ยเราจะเห็นงานแกะสลักตรงนี้ชัดเจนมากนะคะเป็นงานที่โชว์ค่ะแล้วตรงกลางนี่เป็นรูปอะไรคะพี่ก็เป็นน้ำพุนะคะที่เป็นรูปปลาทองก็คือแสดงให้เห็นแบบว่าคือเจ้าของเชื่อเรื่องของฮวงจุ้ยการเสริมดวงเสริมอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งหรือธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นเรื่องของการใช้หลักเสริมดวงในการตกแต่งบ้านนะคะดูหลักฮวงจุ้ยใช่ค่ะตรงนี้เป็นบริเวณใต้ถุนนะคะซึ่งก็จะมีความเย็นนะคะสามารถที่จะนั่งเล่นได้นะคะถ้าเราจัดตกแต่งดีๆตรงนี้ก็เป็นลานอเนกประสงค์ได้เลยนะคะก็จะมีสวนหินสไตล์ญี่ปุ่นนะคะท่านก็เคยไปอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นมาเวลาหลายปีนะคะค่ะโซนนี้เนี่ยก็จะดูแลทำความสะอาดง่ายหน่อยเพราะว่าปูด้วยกระเบื้องนะคะมีมุมนั่งเล่นนะคะมุมนั่งเล่นจิบน้ำชานะคะเห็นอยู่ส่วนหลังบ้านนะคะก็จะมีเก้าอี้หลุย2 เซตนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นประตูที่เราเข้าไปเป็นห้อง
ดูทีวีนะคะโฮมเธียเตอร์ค่ะ อ๋อ อันนี้เป็นห้อง ใช่ที่เราลงมาจากห้องโถงเมื่อสักครู่ ภาย เนี้ย ในครอบครัว ห้องนี้เนี่ยนะคะก็คือตั้งใจจะใช้เป็นห้องโฮมเธียเตอร์นะคะ จะเอาไว้ร้องคาราโอเกะก็ได้ค่ะ แล้วก็อาจจะเพิ่มคือเมื่อก่อนเนี่ยมีอุปกรณ์สำหรับออกกำลังกายนะคะฟิตเนสอยู่ตรงนี้หรือเล่นโยคะได้ แต่พอดีว่าท่านย้ายของเหล่านั้นเนี่ยกลับไปที่บ้านที่ลำปางแล้วนะคะ แต่พวกนี้ก็ยังอยู่นะคะก็มีพวกทีวีขนาดใหญ่สปีกเกอร์หรือลำโพงเครื่องเสียงเนี่ยซื้อมาไม่เคยได้ใช้เลยค่ะเอาไว้ร้องคาราโอเกะนะคะ ทุกอย่างยังใหม่อยู่เลยนะคะ ใช่ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องเบสเมนต์ซึ่งน้องหญิงรู้สึกว่าเย็นไหมคะ เย็นค่ะ พื้นก็จะเป็นกระเบื้องเป็นหินแกรนิตนะคะ หินแกรนิต ใช่ค่ะ จริงๆไม่ต้องเปิดแอร์ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้เปิดแอร์นะคะ แต่ว่ารู้สึก เราไม่ เย็ ได้ น เปิด มาก แอร์เลยใช่ค่ะ ค่ะ ตรงนี้นี่สามารถนั่งได้หลายท่านนะคะเวลาที่เรามีแขกนะคะ แขกผู้ใหญ่ท่านก็ชอบร้องคาราโอเกะนะคะค่ะเพดานก็จะสูงประมาณ2 เมตร40 เซนได้นะคะฝ้าเพดานก็จะเป็นฝ้าลายนะคะลายสวยงามไม่ได้เป็นแบบเรียบๆนะคะ ก็จะเหมือนมีวอลเปเปอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะเหมือนเป็นมุมนั่งพักนั่งรอเนาะระหว่างรอเจ้าของบ้านท่านคุยงาน ใต้ถุนตรงนี้ลมโกรกเย็นสบาย ล ดี ม นะ เย็น คะ ค่ะลมเย็นสบายนะคะ ตรงฝ้าเพดานเนี่ยก็จะเป็นไม้สักนะคะ เป็นระแนงไม้สักนะคะ ไม้แท้ด้วย ฟังเสียงนกธรรมชาติ ห ส น้า บาย ต่าง ใจ เนี่ยก็จะมีเหล็กดัดอยู่นะคะว่าก็จะค่อนข้างปลอดภัย ค่ะ ค่ะเป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชมตอนนี้อุ่มได้พามาชมบ้านหลังนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะน้องอิ่มคะน้องอิ่มรู้สึกยังไงบ้างคะ ก็รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ประทับใจนะคะ เพราะว่าอิมก็ไม่เคยมาชมบ้านที่ สวยแบบ สวยแบบนี้ ตกแต่งด้วย ใช่ วัสดุ ค่ะ แบบนี้นะเราก็ ใช่ค่ะ จะส่วนใหญ่เราก็จะเจอบ้านโมเดิร์นกันเนาะ ใช่ค่ะ ค่ะ แต่อันเนี้ยก็วัสดุเนี่ยเราก็ไม่ค่อยจะได้มีเกียรติมาชม เพราะว่าเป็นบ้านของ ท่านผู้ใหญ่ ใช่เป็นผู้ใหญ่ ใช่ นะคะ ค่ะ แล้วก็ดีเทลเนี่ยเยอะมากเลยนะคะ ค่ะ มีความสวยงามแล้วก็ ค่ะ จัดได้อย่างลงตัวนะคะ ค่ะ ค่ะถ้าเกิดว่าลูกค้าสนใจนะคะต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับบ้านหลังนี้นะคะ ก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามนะคะอุ่มหรือน้องอิ่มได้นะคะ เบอร์โทรของ 66 Property อยู่ด้านข้างนี้นะคะ อย่าลืมกด subscribe ติดตาม YouTube Channel ของพวกเรานะคะ แล้วก็เว็บไซต์ 66property.com ค่ะรักษาสุขภาพกันนะคะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ อุ่มกับน้องอิ่มขอลาไปก่อนค่ะขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ